อธิษฐานด้วยกันนะคะ 우리를 사랑하시는 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงรักเรา 우주 만물을 창조하시고 인간 역사를 주관하시는 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลโลกทั้งปวงและปกครองมวลมนุษยชาติ 오늘 말씀을 통해서 우리 비산울룩 식구들 더욱 하나님 말씀에 집중할 수 있도록 도와주시옵소서. ผ่านการเรียนพระวจนะในวันนี้ขอพระองค์ทรงช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องเราทุกคนให้อยู่ในพระวจนะของพระองค์ด้วยเถิด 성경이 사실이며 하나님 살아계심을 깨달을 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้พวกเขาเหล่านี้ได้รู้ว่าพระคัมภีร์เป็นความจริงและพระเจ้าทรงมีอยู่จริง 주님께서 우리의 마음을 변화시켜 주시고 오직 하나님 말씀만 들어갈 수 있도록 인도해 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้จิตใจของเรามีความสงบสุขและขอให้เรามีพระวจนะของพระองค์อยู่ในจิตใจด้วยเถิด 아직 구원받지 못하신 분들 끝까지 말씀 듣는 가운데 하나님 사랑 깨달을 수 있도록 도와주시옵소서. หากยังมีจิตวิญญาณดวงใดที่ยังไม่ได้รับความรอดขอพระองค์ทรงช่วยให้พวกเขาได้ฟังพระวจนะของพระองค์จนถึงที่สุดจนกว่าจะได้รับความรอดด้วยเถิด 부족한 입술도 주장해 주시옵소서. และขอพระองค์ทรงประทานกำลังในการประกาศให้กับผู้ประกาศด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 네, 오늘 천지 창조에 대해서 말씀을 배우겠습니다. ก็ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนพระวจนะที่เกี่ยวกับเรื่องการเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินค่ะ 네, 창세기 1장 1절 말씀 다 함께 읽어보겠습니다. เราจะอ่านนะคะพระธรรมปฐมกาลบทที่1ข้อที่1พร้อมกันค่ะในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน 여러분 성경에서 첫 번째 성경책이 바로 창세기입니다. ทุกคนคะพระคัมภีร์นะคะบทแรกสุดหน้าแรกสุดนะคะก็คือพระธรรมปฐมกาลค่ะ 네, 왜 첫 번째 책이 창세기라고 불리는지 아십니까? ทุกคนทราบไหมคะว่าทำไมหนังสือเล่มแรกของพระคัมภีร์ถึงมีชื่อว่าปฐมกาล 네, 창세기라는 뜻은 시작 또는 기원이라는 뜻을 가지고 있습니다. คำว่าปฐมกาลนะคะมีความหมายว่าเริ่มต้นค่ะ 창세기는 이 세상이 어떻게 시작되었는지 하나님이 자세히 알려주십니다. บทปฐมกาลนะคะเป็นหนังสือเล่มที่พระเจ้าเนี่ยทรงใช้บอกเล่าเรื่องราวของการเริ่มต้นให้เราฟังค่ะ 어떤 시작일까요? แล้วมันเริ่มต้นยังไงคะ 네, 바로 우주의 시작, 지구의 시작, 그리고 인류의 시작이 기록되어 있습니다. ก็คือมีการบันทึกไว้เกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของจักรวาลจุดเริ่มต้นของโลกและจุดเริ่มต้นของมวลมนุษยชาติค่ะ 그렇지만 창세기는 하나님이 어떻게 시작되었는지는 말해주지 않습니다. แต่ว่าในบทปฐมกาลนะคะไม่ได้มีการบอกเล่าเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของพระเจ้าค่ะ 왜냐하면 하나님은 원래 시작이 없는 분이에요. เพราะว่าพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่ทรงไม่มีจุดเริ่มต้นค่ะ 하나님은 시작도 없고 끝도 없는 영원부터 영원까지 존재하시는 분입니다. พระเจ้านะคะเป็นผู้ที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุดซึ่งพระองค์เนี่ยอยู่มาตั้งแต่นิรันดร์ไปยันชั่วนิรันดร์ค่ะ 자, 여기 태초에라는 뜻은 바로 아무것도 없었을 때부터 맨 처음을 말하고 있습니다. คำว่าในประถมกาลในที่นี้นะคะหมายถึงการที่เริ่มต้นมาโดยที่ยังไม่มีอะไรเลยสักอย่างค่ะเป็นการเริ่มต้นค่ะ 모든 것이 시작되기 전부터 원래부터 하나님은 존재하셨습니다. ในปฐมกาลนะคะก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยค่ะพระเจ้ามีอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ 우주와 지구가 만들어지기 전부터 하나님은 존재하셨습니다. พระองค์นะคะทรงมีพระชนอยู่ตั้งแต่ก่อนที่พระองค์จะทรงสร้างจักรวาลโลกทั้งปวงค่ะ 자, 여기 시편 90편 2절 말씀 같이 읽겠습니다. ตรงนี้นะคะพระธรรมสดุดีบทที่90ข้อที่2เราจะอ่านพร้อมกันค่ะก่อนที่ภูเขาทั้งหลายเกิดขึ้นมาก่อนที่พระองค์ทรงให้กำเนิดแผ่นดินโลกและพิภพพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล 자, 어떤 학생이 저한테 질문을 했습니다. มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะคะถามอาจารย์แบบนี้ค่ะว่า
목사님, 우주와 지구는 하나님이 만드셨어요. อาจารย์ครับก็โลกใบนี้จักรวาลใบนี้พระเจ้าเป็นคนสร้าง 그럼 하나님은 누가 만들었어요? แล้วพระเจ้าใครเป็นคนสร้างพระเจ้าขึ้นมาครับ 어떻게 대답하실 거예요? เราต้องตอบยังไงคะ 하나님은 누가 만든 게 아니죠. เพราะไม่มีใครสร้างพระเจ้าขึ้นมาใช่ไหมคะ 여기 말씀처럼 영원부터 영원까지 원래 존재하셨던 분입니다. เพราะว่าพระองค์นะคะทรงอยู่มาตั้งแต่นิรันดร์การถึงนิรันดร์การอย่างที่พระวจนะในข้อนี้กล่าวไว้ค่ะ 예. 그래서 이 세상 만물은 하나님이 만드셨지만 하나님은 누가 만드신 게 아니에요. ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้พระเจ้าเป็นคนสร้างขึ้นมาก็จริงค่ะ แต่ว่าผู้ที่สร้างพระเจ้าค่ะ ไม่มีใครเป็นผู้ที่สร้างพระองค์ขึ้นมา 자, 천지를 창조하셨을 때에 바로 하늘은 우주를 말하고 땅은 지구를 말합니다. คำว่าในปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินนะคะ ก็หมายถึงพระองค์เนี่ยทรงสร้างโลกขึ้นมาค่ะ สร้างแผ่นดินโลกขึ้นมา 자, 이 거대한 우주를 보십시오. เดี๋ยวเราดูจักรวาลนะคะ 자, 우리가 살고 있는 지구는 너무 조그매요. โลกของเราที่เราอาศัยอยู่นะคะเป็นโลกที่เล็กมากๆค่ะ 그런데 이 태양의 크기는요, 이 지구를 100만 개나 합쳐놓은 것보다 태양이 훨씬 더 큽니다. แต่ว่าพระอาทิตย์นะคะดวงใหญ่กว่าโลกเราเนี่ยเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะ 그리고 이 우주 공간에 별들은 너무나 많고 너무나 큽니다. ดังนั้นนะคะดวงดาวที่มีขนาดใหญ่และจำนวนมากขนาดไหนนะคะ คืออยู่ในนั้นเยอะมากค่ะ 그런데 이 끝이 없는 우주가 이 별들이 기계가 작동하는 것처럼 착착착 질서가 있어요. คือและการเคลื่อนไหวนะคะเคลื่อนที่ของดวงดาวบนจักรวาลต่างๆค่ะกำลังเคลื่อนที่เหมือนในนาฬิกาค่ะชักที่แบบเป็นระบบระเบียบไปค่ะ 예. 이 세상에 저절로 되어지는 것은 아무것도 없습니다. ดังนั้นนะคะโลกใบนี้ค่ะไม่มีสิ่งไหนเลยที่เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญค่ะ 이 우주가 질서가 있고 정밀하다는 것은 누군가가 만들었다는 뜻입니다. คือสิ่งนี้นะคะทำให้เรารู้ว่าโลกที่มีระเบียบมีแบบแผนแบบนี้นะคะ มีคนที่สร้างมันขึ้นมาค่ะ 이 우주가 만들어지려면 뭐가 필요할까요? ถ้าจะสร้างจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ค่ะมากขนาดนี้เราจำเป็นต้องมีอะไรคะ 믿을 수 없는 엄청난 힘과 에너지가 필요한 거예요. ต้องมีพลังงานมหาศาลเกินที่เราจะเชื่อได้ค่ะ 바로 하나님의 힘, 하나님의 능력이 필요한 겁니다. ซึ่งนั่นก็คือฤทธานุภาพของพระเจ้าค่ะที่จำเป็นจะต้องมีในการสร้างสิ่งนี้ 그래서 이 우주와 지구의 탄생은 하나님 외에 어느 누구도 알 수 없습니다. ดังนั้นนะคะการกำเนิดของจักรวาลนี้มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถล่วงรู้ได้ค่ะ 만드신 하나님만이 유일하게 우리에게 알려주시는 거예요. มีเพียงพระเจ้าผู้ทรงสร้างเท่านั้นค่ะที่พระองค์จะสามารถบอกให้เราทราบได้ 자, 저를 따라합니다. พูดตามอาจารย์นะคะ 태초에 하나님이 천지를 창조하셨느니라. ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน 예. 다른 신이 만든 것이 아니라 하나님이 만들었어요. ไม่ใช่พระอื่นใดนะคะที่เป็นคนสร้างจักรวาลโลกนี้ขึ้นมาแต่คือพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นค่ะ 자, 그러면 하나님은 이 우주와 지구를 어떻게 만들었을까요? และถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างจักรวาลแผ่นดินโลกนี้ขึ้นมายังไงคะ 예, 바로 말씀으로 창조하셨습니다. พระองค์นะคะทรงสร้างมาโดยพระวจนะของพระองค์ค่ะ 자, 시편 33편 6절 말씀에 여호와의 말씀으로 하늘이 지음이 되었으며 그 만상이 그 입 기운으로 이루었도다. ในพระธรรมสดุดีบทที่ 33 ข้อที่ 6 นะคะบันทึกไว้ว่า โดยพระวจนะของพระยาเวห์ฟ้าสวรรค์ก็ถูกสร้างขึ้นมา กับบริวารทั้งปวงก็ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์ 자, 여기 하늘이 무엇으로 지어졌다고 돼 있죠? ตรงนี้บอกไว้ว่าฟ้าสวรรค์ถูกสร้างขึ้นมาด้วยอะไรนะคะ 네, 여호와의 말씀. โดยพระวจนะของพระยาเวห์ค่ะ 예. 여러분 말에는 힘이 있습니다. ทุกคนคะพระวจนะนะคะมีฤทธานุภาพค่ะ
하나님 말씀에는 얼마나 큰 힘이 있을까요? แล้วพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยจะมีฤทธานุภาพมากขนาดไหนคะ 자, 창세기 1장 3절에 하나님이 가라사대 빛이 있으라 말씀하시니까 빛이 생겼습니다. และในพระธรรมปฐมกาลนะคะบทที่1ข้อที่3บันทึกไว้ว่า พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้นค่ะ 자, 말씀하셨죠? 빛이 있으라? พระองค์ทรงตรัสออกมาใช่ไหมคะโดยพระวจนะของพระองค์ก็เลยเกิดเป็นความสว่างขึ้นมา 아, 말씀이 힘이고 능력이구나. ทำให้เรารู้ว่าอ๋อพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยมีฤทธานุภาพสินะ 이 세상에서 가장 큰 힘은 능력은 바로 하나님 말씀입니다. และสิ่งที่มีฤทธานุภาพมีพละกำลังมากที่สุดในโลกใบนี้นะคะ นั่นก็คือพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 그러면 반대로 이 세상에서 가장 능력 있고 힘 있는 사람이 누구일까요? และในทางตรงข้ามกันนะคะในโลกใบนี้ค่ะ ผู้ที่มีพละกำลังมากที่สุดมีอำนาจมากที่สุดคือใครคะ 바로 말씀을 가지고 있는 그리스도인입니다. นั่นก็คือผู้ที่มีพระวจนะอยู่ในใจ ซึ่งก็คือคริสเตียนค่ะ 말씀을 내 마음에 가지고 있고 말씀을 듣는 집중하는 가까이 하는 그 사람이 이 세상에서 가장 능력 있는 사람이에요. ผู้ใดนะคะที่อยู่ติดสนิทกับพระวจนะของพระเจ้ามีพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในใจนะคะ ผู้นั้นนะคะเป็นผู้ที่มีฤทธานุภาพมากที่สุดค่ะ 자, 시편 33편 9절에 저가 말씀하심에 이루었으며 명하심에 견고히 섰도다. ในพระธรรมสดุดีบทที่33ข้อที่9นะคะบันทึกไว้ว่าเพราะพระองค์ตรัสโลกก็เกิดขึ้นมาพระองค์ทรงบัญชามันก็ตั้งมั่นคง 자, 하나님이 말씀하시고 명령하시니까요. 이 하늘이 별이 질서가 잡혔습니다. เพราะพระเจ้านะคะทรงตรัสสั่งทรงบัญชาออกมานะคะเพราะวจนะนี้มีฤทธานุภาพทำให้เกิดเป็นโลกใบนี้ขึ้นมาค่ะ 지금도 하나님 말씀으로 이 천지 만물을 붙잡고 있는 거예요. และตอนนี้นะคะพระวจนะของพระเจ้าเองก็จับจักรวาลโลกใบนี้อยู่ค่ะปกครองจักรวาลโลกใบนี้อยู่ 그래서 우리가 멸망당하지 않고 이 지구에서 숨쉬고 살아가고 있는 겁니다. ดังนั้นนะคะโลกเราจึงไม่ล่มสลายและเราสามารถอาศัยมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ได้ค่ะ 자, 히브리서 11장 3절 믿음으로 모든 세계가 하나님의 말씀으로 지어진 줄을 우리가 아나니 보이는 것은 나타난 것으로 말미암아 된 것이 아니니라. ในพระธรรมฮิบรูบทที่11ข้อที่3นะคะบันทึกไว้ว่าโดยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็น 예, 모든 세계가 하나님 말씀으로 지어졌습니다. ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้นะคะเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างด้วยพระดำรัสหรือว่าพระวจนะของพระองค์นั่นเองค่ะ 자, 성경 곳곳에 말씀이 곧 힘이라는 구절이 많이 있습니다. และในหลาย ๆ ที่ในพระคัมภีร์นะคะก็มีปรากฏเกี่ยวกับฤทธานุภาพของพระวจนะของพระเจ้าอยู่ตลอดค่ะ 예, 우리는 이 세상을 볼 때 하나님을 믿을 수밖에 없습니다. และในตอนที่เรามองไปทุกสิ่งทุกอย่างภายในโลกนะคะมีเพียงอย่างเดียวคือเราต้องเชื่อในพระเจ้าค่ะ 예, 우연히 저절로 된 것이 아무것도 없습니다. เพราะว่าในโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดเลยที่เกิดขึ้นมาได้โดยบังเอิญค่ะ 자, 이 우주 만물을 창조하신 하나님을 우리가 알았다면 우리는 그분을 어떻게 생각해야 될까요? ถ้าเรารู้นะคะจากผู้ที่เป็นคนสร้างได้รู้จักและเรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างนั้นนะคะเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ 아직도 수많은 사람들이 하나님을 모르고 있습니다. แต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะคะที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ 여기 앉아 계신 분들 중에도 하나님을 모르는 분이 계실 수 있습니다. และในหมู่เราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็อาจจะมีบางคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าค่ะ 확실히 배워서 믿음이 생겨야 됩니다. เราต้องเรียนรู้ให้ชัดเจนนะคะเราถึงจะเกิดความเชื่อขึ้นมาได้ค่ะ 자, 그리고 지구가 언제 창조되었는지 그 시기는 나오지 않습니다. และในนี้นะคะก็ไม่มีปรากฏมาว่าโลกของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะ 그런데 사람들은 과학자들은 자꾸 실수를 합니다. แต่ว่าพวกนักวิทยาศาสตร์นะคะก็พยายามค้นคว้าค้นหาว่าโลกนี้มันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ 어떤 실수를 할까요?
ทำค้นคว้ายังไงคะผิดพลาดยังไงคะ 지구가 언제 만들어졌는지, 어떻게 만들어졌는지 사람의 힘으로 알려고 연구합니다. คือพวกเขานะคะทำผิดพลาดโดยการที่พยายามจะค้นคว้าค้นหาว่าโลกใบนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงด้วยความพยายามของเขาเองค่ะ 알 수 있을까요? คิดว่าจะรู้ไหมคะ 하나님 외에 알 수 없습니다. ถ้าไม่ใช่พระเจ้าแล้วก็ไม่สามารถรู้ได้ค่ะ 자, 여기 욥기 38장은 하나님이 욥에게 말씀하셨습니다. ตรงนี้นะคะในพระธรรมโยบบทที่ 38 นะคะเป็นพระวจนะที่พระเจ้าเนี่ยตัดต่อโยบค่ะ 자, 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านพร้อมกันนะคะ แล้วพระยาเวห์ทรงตอบโยบจากพายุว่านี่ผู้ใดหนอที่ให้คำปรึกษามืดมนไปด้วยถ้อยคำอันปราศจากความรู้ 자, 여기 무지한 말이 나옵니다. ตรงนี้นะคะมีคำว่าถ้อยคำปราศจากความรู้ค่ะ 자, 지구가 언제 어떻게 만들어졌냐 무지한 말입니다. คือคำถามที่ว่าโลกเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ถูกสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นคำถามที่ปราศจากความรู้ค่ะ 하나님은 욥에게 가르쳐 주셨습니다. ตอนนี้นะคะพระเจ้ากำลังสอนให้โยบรู้อยู่ค่ะ 자, 4절 내가 땅에 기초를 놓을 때에 네가 어디 있었느냐 깨달아 알았거든 말해봐라 그랬습니다. ในข้อที่ 4 นะคะมีบันทึกไว้ว่าเจ้าอยู่ที่ไหนเมื่อเราวางรากฐานของแผ่นดินโลกบอกมาเลยถ้าเจ้ามีความเข้าใจ 자, 땅의 기초 바로 지구를 만들 때입니다. คำว่าวางรากฐานของแผ่นดินโลกนะคะก็คือตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้นโลกเริ่มต้นขึ้นค่ะ 여러분 하나님이 지구를 만드실 때 우리 있었습니까? ทุกคนคะตอนที่พระเจ้าสร้างโลกใบนี้ขึ้นมาเราเกิดมาหรือยังคะเราอยู่ด้วยไหมคะตอนนั้น 네, 우리 없었어요. เราไม่ได้อยู่ค่ะ ไม่มีเราค่ะ 그러니까 그 입 다물어 뜻이에요. ทำมือ 조용히 해 이 말이에요. คือพระเจ้ากำลังบอกเราว่าเงียบไปซะไม่ต้องถาม 하나님이 지구를 만들었을 때 우리는 없었기 때문에 조용히 해. 너 알 수 없어 이 뜻이에요. คือพระเจ้ากำลังสื่อว่าตอนที่พระองค์ทรงสร้างโลกจักรวาลโลกใบนี้ขึ้นมาค่ะ ตอนนั้นพวกเราไม่ได้มีอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูด 5절 말씀에도 누가 그 도량을 정하였는지 누가 그 준승을 그 위에 띄었었는지 네가 아느냐라고 했습니다. และในข้อที่ 5 นะคะก็ได้บอกไว้อีกว่าผู้ใดได้กำหนดขนาดให้โลก แน่นอนล่ะเจ้าต้องรู้สิหรือผู้ใดขึงเชือกวัดบนนั้น 여기 도량은 지구의 크기, 무게를 말합니다. ทุกคนคะคำว่าขนาดของโลกเนี่ยค่ะหมายถึงขนาดของแผ่นของโลกเราอะค่ะ 네, 준승은 바로 별들 간의 거리를 말하는 거예요. และการขึงเชือกก็คือการที่ห้อยอยู่บนอวกาศค่ะลอยอยู่บนอวกาศ 네, 여러분 하나님이 왜 지구를 이 크기대로 이 무게대로 만들었을까? 우리는 몰라요. ทุกคนคะเราไม่สามารถอย่างรู้ได้เลยว่าทำไมพระเจ้าถึงทรงสร้างโลกมาด้วยขนาดเท่านี้ระยะเท่านี้ 예, 그래서 하나님이 만드신 것에 우리는 다른 주장을 하면 안 되는 거예요. แต่ว่าการที่พระเจ้าทรงสร้างมาค่ะเราจะไปพูดเรื่องอื่นไม่ได้ค่ะ 우리가 알아야 될 것들, 필요할 것들만 성경에 기록해 두셨습니다. สิ่งที่พระองค์นะคะทรงสอนทรงบอกให้เรารู้ เฉพาะเรื่องที่เราต้องรู้ค่ะ ไว้ในพระคัมภีร์ค่ะ 자, 여기 태양이 있고 지구가 있고 그리고 달이 있습니다. ตรงนี้นะคะมีทั้งพระอาทิตย์โลกและพระจันทร์ค่ะ 예. 자, 여기 이 거리가 1억 5천만 킬로미터 떨어져 있는 이 거리가 바로 생명체가 존재할 수 있습니다. ตรงนี้นะคะระยะห่างระหว่างพระอาทิตย์กับโลกนะคะมีระยะห่าง1,500,000 กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโซนที่สามารถมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ค่ะ 예. 이 지구는 스스로 돌고 태양 주위도 빠르게 돌고 있습니다. โลกใบนี้นะคะกำลังหมุนรอบตัวเองค่ะ และโลกก็หมุนรอบพระอาทิตย์ด้วยค่ะโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วย 총알 속도보다 훨씬 빨리 지구가 돌고 있어요. โลกนะคะหมุนด้วยความเร็วที่เร็วมากๆค่ะ 예.
그런데 우리는 멀쩡하게 잘 살고 있잖아요. แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตโดยที่เราไม่ได้รู้สึกวิงเวียนศีรษะใช่ไหมคะ 지구가 공중에 떠 있어요. 그런데 바닷물이 떨어지지 않아요. และโลกนะคะถูกแขวนไว้บนอวกาศนะคะ แต่โลกก็ไม่ได้หล่นลงไปยังพื้นดินค่ะ 예. 사람이 살 수 있도록 이 모든 것을 조정하시는 분이 누굴까요? และคนที่สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์อาศัยอยู่ในนี้ได้คือใครคะ 예. 하나님이 말씀으로 능력으로 천지를 창조하신 거예요. ค่ะพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่ทรงสร้างจักรวาลโลกใบนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้เราเนี่ยอาศัยอยู่ได้โดยพระวจนะของพระองค์ค่ะ 하나님이 하나라도 붙잡지 않으면 우리는 이 지구에서 절대 살 수가 없습니다. ถ้าหากว่าพระเจ้านะคะไม่ได้ทรงปกครองอะไรเลยสักอย่างนะคะ เราก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ได้ค่ะ 자, 욥기 38장 7절 말씀. 그때에 새벽별들이 함께 노래하며 하나님의 아들들이 다 기쁘게 소리하였었느니라. ในพระธรรมโยบบทที่ 38 ข้อที่ 7 นะคะมีบันทึกไว้ว่า เมื่อเหล่าดาวรุ่งแซ่ซองสรรเสริญ และบรรดาบุตรพระเจ้าโห่ร้องด้วยความชื่นบาน 자, 여기 하나님의 아들들은 바로 천사를 말합니다. ตรงนี้นะคะคำว่าบรรดาบุตรพระเจ้านะคะก็หมายถึงพวกทูตสวรรค์ค่ะ 자, 여기 그때에라는 뜻은 바로 하나님이 지구 천지를 만드실 때입니다. คำว่าเมื่อในที่นี้นะคะหมายถึงเมื่อตอนที่พระเจ้าทรงสร้างโลกใบนี้ขึ้นมาค่ะ 하나님이 천지를 만들기 전에 그 전에 하나님의 아들들 천사 영적인 존재가 이미 존재했습니다. ก็คือเมื่อพระเจ้าทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกนะคะ ในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีทูตสวรรค์อยู่แล้วค่ะ 그리고 하나님이 천지를 만드셨을 때 천사들이 기뻐했다, 노래 불렀다라고 표현되어 있습니다. แล้วก็กำลังสื่อให้เห็นว่าในตอนที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินในตอนนั้น พวกทูตสวรรค์นะคะก็ร้องเพลงสรรเสริญอย่างชื่นบานค่ะ 원래 지구는 이렇게 아름답지 않았습니다. จริงๆแล้วนะคะโลกใบนี้ไม่ได้มีพื้นที่หรือสถานที่ที่สวยงามแบบนี้ค่ะ 지구는 어둡고 아무것도 없었어요. ในโลกนะคะตอนนั้นมืดมากๆแล้วก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ 그런데 하나님이 말씀으로 아름답게 지구를 만들어 가신 겁니다. แต่ว่าพระเจ้านะคะทรงสร้างโลกใบนี้ให้สวยงามขึ้นโดยพระวจนะของพระองค์ค่ะ 자, 창세기 1장 2절에 땅이 혼돈하고 공허하며 흑암이 깊음 위에 있고 하나님의 신은 수면에 운행하시니라. ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 2 นะคะมีบันทึกไว้ว่า แผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้น 자, 여기 창세기 1장 2절 말씀에는 초기의 지구의 모습이 나옵니다. ในปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 2 นี้นะคะมีการอธิบายถึงลักษณะของโลกในยุคแรกๆไว้ค่ะ 예, 처음에 지구는 형태도 없고 질서도 없고 어지럽고 어둡습니다. โลกในยุคแรกนะคะไม่มีรูปแบบไม่มีระเบียบและอยู่ในสถานภาพที่มืดมิดค่ะ 그런데 하나님의 신, 바로 성령님이 지구를 보호하고 있었습니다. แต่ว่าพระวิญญาณของพระเจ้านะคะทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้นค่ะ 그리고 하나님이 말씀으로 명령하시자마자 지구가 질서 있게 바뀌었습니다. ดังนั้นนะคะหลังจากที่พระเจ้าทรงตัดออกมาพระวจนะของพระองค์ตัดออกมานะคะก็ทำให้โลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างสวยงามค่ะ 자, 첫째 날 하나님이 무엇을 만들었습니까? วันแรกพระเจ้าทรงสร้างอะไรคะ 빛이 있으라. สร้างความสว่างค่ะ 예. 자, 하나님이 빛을 만드셨습니다. พระเจ้านะคะทรงสร้างความสว่างขึ้นมาค่ะ 빛을 낮이라 칭하시고 어두움을 밤이라고 칭하셨습니다. พระองค์นะคะทรงสร้างความสว่างและเรียกมันว่าวันค่ะ สร้างความมืดนะคะและเรียกมันว่าคืนค่ะ 둘째 날 하나님은 하늘과 구름을 만드셨습니다. และวันที่สองนะคะพระเจ้าทรงสร้างท้องฟ้าและก้อนเมฆค่ะ 그리고 하늘 위의 물과 하늘 밑에 물을 만드셨어요. และพระองค์ทรงสร้างน้ำไว้บนฟ้าด้วยค่ะ และก็น้ำที่อยู่ในพื้นดินบนพื้นดิน 예. 자, 여기 7절 말씀 같이 읽어보겠습니다. ตรงนี้นะคะเราจะอ่านในข้อที่ 7 พร้อมกันนะคะ
พระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นนั้นขึ้น แล้วทรงยกน้ำแยกน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นออกจากน้ำที่อยู่เหนือภาคพื้นก็เป็นดังนั้น 자, 하나님이 하늘을 만들었는데 하늘 아래의 물과 하늘 위의 물로 나뉘었습니다. ก็คือพระเจ้านะคะทรงสร้างน้ำสร้างท้องฟ้าค่ะ และพระองค์ก็ยังทรงสร้างน้ำที่อยู่บนท้องฟ้าและน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นท้องฟ้าด้วยค่ะ 하늘 아래의 물은 우리가 보고 있는 바로 바닷물이겠죠. คือน้ำที่อยู่ใต้ท้องฟ้านั้นก็คือที่เราเห็นกันน้ำที่อยู่ในทะเลใช่ไหมคะน้ำทะเล 그러나 하늘 위의 물은 지금은 다 없어졌습니다. และตอนนี้นะคะน้ำที่อยู่บนท้องฟ้าตอนนี้ค่ะก็คือหายไปหมดแล้วค่ะไม่มีอยู่แล้ว 옛날 고대 사람들은 하늘 위에 물이 있었기 때문에 900년, 1000년 이렇게 오래 살 수 있었습니다. และเพราะว่าในสมัยก่อนนะคะบนท้องฟ้าเนี่ยมีน้ำอยู่ทำให้คนในยุคสมัยโบราณนะคะมีอายุได้ถึง600ปี900ปีเลยทีเดียวค่ะ 예. 그런데 하늘의 물이 다 지금은 없어졌기 때문에 자외선을 받아서 우리는 70년, 80년밖에 살지 못하는 거예요. แต่ว่าเพราะว่าตอนนี้นะคะน้ำที่อยู่บนพื้นบนท้องฟ้านะคะได้หายไปหมดแล้วนะคะทำให้เราเนี่ยได้รับรังสีที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานค่ะ แค่ประมาณ 70-80 ปีเท่านั้นค่ะ 자, 그리고 셋째 날 하나님은 물에서 땅을 분리시켰습니다. และในวันที่3นะคะพระเจ้าทรงแยกน้ำออกจากแผ่นดินค่ะ 예, 마른 곳을 땅이라고 말하고 예, 물이 모인 곳을 바다라고 말했습니다. พื้นดินที่แห้งนะคะก็เรียกว่าแผ่นดินค่ะ และสถานที่ที่มีน้ำนะคะก็เรียกว่าทะเลค่ะ 그리고 12절 말씀처럼 하나님은 풀과 꽃과 채소와 나무를 셋째 날 만드셨습니다. และอย่างในข้อที่ 12 กล่าวไว้นะคะว่าพระองค์เนี่ยทรงสร้างพืชธัญพืช และต้นไม้ที่ออกผลมีเมล็ดในผลตามชนิดของมันขึ้นมาค่ะ 네, 12절 말씀을 우리 같이 크게 읽어보겠습니다. เราจะอ่านในข้อที่ 12 พร้อมกันเสียงดังๆนะคะ แผ่นดินก็เกิดพืชคือธัญพืชที่ให้เมล็ดตามชนิดของมัน และต้นไม้ที่ออกผลมีเมล็ดในผลตามชนิดของมัน พระเจ้าทรงเห็นว่าดี 예. 자, 우리가 지나가면서 저기 아름다운 나무도 보고 망고도 보고 파인애플도 보죠? พอเราผ่านไปที่ไหนสักที่นะคะ เราก็จะเห็นว่ามะม่วงก็ดกสับปะรดก็ดกอะไรก็มีไปหมดเลยใช่ไหมคะ 누가 주시는 거예요? สิ่งนี้ใครเป็นผู้ที่ประทานให้คะ 예. 하나님의 능력으로 주시는 거잖아요. เพราะว่าพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่ประทานให้เราด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ค่ะ 자, 그리고 넷째 날 하나님은 해와 달과 별을 만들었습니다. และในวันที่ 4 นะคะพระเจ้าทรงสร้างดวงดาวขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งก็คือดวงอาทิตย์และก็ดวงจันทร์ค่ะ 자, 하나님이 두 큰 광명을 만들었다. 큰 광명으로 낮을 주관하게 하시고 작은 광명으로 밤을 주관하게 하셨습니다. พระเจ้าทรงสร้างดวงขนาดใหญ่ไว้2 ดวง ให้ดวงที่ใหญ่กว่าคองวันดวงที่เล็กกว่าคองคืน 자, 해를 만들어서 낮에 비추게 했습니다. เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างดวงอาทิตย์ขึ้นมานะคะทำให้ตอนกลางวันเนี่ยเรามีแสง 달을 만들어서 밤에 비추게 만들었습니다. และในตอนกลางคืนนะคะพระเจ้าทรงสร้างพระจันทร์ขึ้นมาดวงจันทร์ขึ้นมาในตอนกลางคืนค่ะ 이것들을 하늘의 위치에 딱 하나님이 정해두시고 사람을 위해서 비치게 하셨습니다. สิ่งนี้นะคะพระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาโดยที่กำหนดไว้แล้วว่ามันควรจะอยู่ตรงไหนนะคะทำให้เราเนี่ยมีแสงสว่างค่ะ 자, 여기 두 큰 광명, 바로 태양과 달을 하나님이 만드셨다라고 기록되어 있죠. คำว่าดวงสว่างขนาดใหญ่ไว้2 ดวงในที่นี้ก็หมายถึงดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์ใช่ไหมคะซึ่งก็คือเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างไว้ให้เรา 자, 그리고 다섯째 날 하나님은 큰 물고기와 그리고 바다의 모든 물고기 생물들을 만드셨습니다. และในวันที่ 5 นะคะพระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทะเลขนาดใหญ่และสัตว์ที่มีชีวิตทุกชนิดค่ะและก็สัตว์ปีกทุกชนิดด้วยค่ะ 하늘에 있는 날개 있는 모든 새를 종류대로 만들었습니다. สัตว์ปีกทุกชนิดที่อยู่บนท้
ท้องฟ้านะคะถูกสร้างขึ้นมาตามชนิดของมันค่ะ 예. 그리고 여섯째 날 땅의 짐승을 종류대로 만들었습니다. และในวันที่ 6 นะคะ พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ป่าขึ้นมาตามชนิดของมันค่ะ 땅에 기는 모든 것들, 벌레, 파충류 이런 것들도 종류대로 여섯째 날 만들었습니다. และสัตว์ต่างๆ ที่เลื้อยคลานทุกชนิดค่ะทุกชนิดนะคะ อย่างเช่นหนอนงูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถูกสร้างขึ้นมาตามชนิดของมันค่ะ 예, 하나님 말씀으로 만들었습니다. พระองค์นะคะทรงสร้างด้วยพระวจนะของพระองค์ค่ะ 예. 부처님이 만들었어요? พระพุทธเจ้าสร้างหรือเปล่าคะ 예. 부처님은 그런 능력이 없습니다. พระพุทธเจ้านะคะไม่ได้มีฤทธานุภาพหรือพละกำลังแบบนี้ค่ะ 예, 하나님 외에 다른 신이 없습니다. มีเพียงพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นค่ะ ไม่มีพระอื่นค่ะ 자, 그리고 마지막에 여섯째 날 사람을 만드셨습니다. และสุดท้ายนะคะ วันที่ 6 เนี่ยพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาค่ะ 자, 이것을 통해서 천지 창조를 통해서 우리가 교훈받을 수 있습니다. ผ่านการเรียนรู้ในปฐมกาลนี้นะคะทำให้เราได้รับบทเรียนค่ะ 자, 말씀으로 이 천지가 질서가 잡혔습니다. คือพระวจนะนะคะทรงปกครองทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ 자, 그럼 우리 인생도 언제 질서가 잡힐까요? และถ้าอย่างนั้นนะคะชีวิตของเราค่ะ 바로 하나님 말씀을 들을 때입니다. จะถูกปกครองเมื่อไหร่ก็คือเมื่อที่เราเนี่ยรับพระวจนะของพระองค์ค่ะ 말씀에 힘이 있기 때문에 말씀을 가진 사람은 인생의 질서가 잡히는 거예요. คือเมื่อใดนะคะที่เรามีพระวจนะอยู่ในใจของเรานะคะ ชีวิตของเราก็จะเป็นไปได้ดีค่ะ 우리가 말씀을 모를 때는 죄짓고 자기 마음대로 살았습니다. ในตอนที่เราไม่รู้จักพระวจนะของพระเจ้านะคะ เราก็จะใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเองตามใจของตัวเองทำบาปค่ะ 지옥이 있다는 것도 모르고 마음대로 살았어요. เราไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะว่ามีนรกอยู่ และเราก็ใช้ชีวิตตามใจของตัวเองค่ะ เราจะทำบาปยังไงก็ได้ค่ะ 그런데 말씀을 듣고 말씀이 내 마음에 들어오니까 어때요? 예, 구원받을 수 있잖아요. แต่หลังจากที่เราได้รู้จักพระวจนะแล้วได้ฟังพระวจนะแล้วเป็นยังไงคะก็คือเราก็จะได้รับความรอดนั่นเองค่ะ 예, 구원을 받으면 그 사람의 인생에 질서가 잡히고 바뀌는 겁니다. ถ้าหากว่าเราได้รับความรอดแล้วนะคะ ชีวิตของคนที่ได้รับความรอดแล้วเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ 창세기 1장 27절 말씀 하나님이 자기 형상 곧 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되 남자와 여자를 창조하시고 ในปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 27 นะคะมีบันทึกไว้ว่า พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง 이 세상에서 가장 훌륭한 창조물은 단연코 우리 사람입니다. สิ่งที่มีค่ามากที่สุดที่ถูกทรงสร้างมาในโลกใบนี้นะคะ นั่นก็คือมนุษย์ค่ะ 여러분 옆 사람 한번 쳐다보세요. ทุกคนลองมองที่คนข้างๆดูค่ะ 너무 신기하죠? น่าอัศจรรย์มากเลยใช่ไหมคะ 하나님의 능력입니다. นี่คือฤทธานุภาพของพระเจ้าค่ะ 사람이 얼마나 신기해요. มนุษย์เรามันน่าอัศจรรย์มากค่ะ 예, 하나님은 하나님의 모양대로 영적인 존재로 사람을 만들었습니다. พระเจ้านะคะทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาตามพระฉายาของพระองค์เองค่ะ 창세기에 그 사람을 바로 아담, 첫사람 아담이라고 했습니다. ในปฐมกาลนะคะมีบันทึกไว้เกี่ยวกับมนุษย์คนแรกซึ่งนั่นก็คืออาดัมค่ะ 그리고 아담을 위해서 여자, 아내인 하와를 만들었습니다. และพระองค์ก็ทรงสร้างผู้หญิงขึ้นมา1 คนนะคะเพื่อให้เป็นภรรยาของอาดัมซึ่งนั่นก็คือเอวาค่ะ 자, 사람을 누가 만들었다고요? บอกไว้ว่ามนุษย์เราใครเป็นคนสร้างนะคะ 파자오. พระเจ้าสร้างค่ะ 예. 원숭이가 사람이 된 것이 아닙니다. ไม่ใช่ว่าลิงวิวัฒนาการมาเป็นคนนะคะ 짐승이 사람으로 바뀐 게 아니에요. สัตว์นะคะไม่สามารถวิวัฒนาการมาเป็นคนได้ค่ะ 처음부터 하나님이 여섯째 날 짐승은 짐승대로 사람은 사람대로 만들었잖아요. เพราะว่าในตอนที่พระองค์ทรงสร้างนะคะ พระองค์ก็ทรงสร้างสัตว์เนี่ยให้เป็นสัตว์มาตั้งแต่แรก คนก็ให้เป็นคนมาตั้งแต่แรกค่ะ
창세기 1장 31절 하나님이 그 지으신 모든 것을 보시니 보시기에 심히 좋았더라. 저녁이 되며 아침이 되니 이는 여섯째 날이라. ในพระธรรมปฐมกาลบทที่1ข้อที่31นะคะมีบันทึกไว้ว่าพระเจ้าทอดพระเนตรสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ทรงสร้างไว้ดูสิทรงเห็นว่าดียิ่งนักมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่6 하나님이 여섯째 날까지 모든 것을 만드시고 좋았더라라고 말씀했습니다. พระเจ้านะคะทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขึ้นมาในระยะเวลา6วันค่ะและพระองค์ก็ทรงตรัสว่าพระองค์ทรงเห็นว่าดียิ่งนักค่ะ 그런데 마지막 날 사람을 만들고 나서는 뭐라고 했어요? ขออภัยค่ะพระองค์ทรงสร้างมา6วันนะคะพระองค์ก็ทรงตรัสว่าทรงเห็นว่าดีนะคะแต่ว่าในวันที่6พระองค์ทรงตรัสว่าอะไรนะคะ 심히 좋았더라. ทรงเห็นว่าดียิ่งนักค่ะ 예, 하나님이 사람을 만들고 너무 기뻐하셨어요. ในตอนที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมานะคะพระเจ้าทรงยินดียิ่งนักค่ะ 예, 우리 사람이 이 우주의 주인입니다. โลกใบนี้นะคะมนุษย์เราเป็นเจ้าของค่ะเราเป็นเจ้าของโลกใบนี้ 나의 영혼보다 더 소중한 것은 없습니다. ไม่มีสิ่งใดที่มีค่าและสำคัญไปกว่าจิตวิญญาณของเราค่ะ 예, 그러나 그 인생이 하나님을 말씀을 만나야지만 바르게 바뀌는 거예요. ดังนั้นนะคะเราจำเป็นที่จะต้องพบกับพระเจ้าค่ะจะทำให้เราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาค่ะ 자, 천지 창조의 핵심은 바로 하나님이 모든 만물의 창조주라는 것입니다. สาระสำคัญของวันนี้นะคะเกี่ยวกับการทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินนะคะนั่นก็คือพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ 하나님만이 스스로 존재하시는 분입니다. และมีพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นนะคะที่พระองค์เกิดมาโดยพระองค์เอง 그러나 식물과 동물과 사람은 스스로 존재하는 것이 아니라 하나님이 만들었습니다. แต่จักรวาลโลกรวมถึงพืชและสัตว์ต่างๆที่มีอยู่บนโลกใบนี้นะคะมนุษย์ก็เช่นเดียวกันนะคะไม่มีสิ่งใดที่เกิดมาด้วยตัวมันเองค่ะแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา 자, 이사야 45장 18절은 그럼 하나님이 왜 만들었냐 이 말이에요. คือในพระธรรมอิสยาห์บทที่45นะคะกำลังบอกว่าแล้วทำไมพระเจ้าถึงทรงสร้างขึ้นมา 자, 같이 읽어보겠습니다. เราอ่านพร้อมกันนะคะเพราะพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์พระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงปั้นแผ่นดินโลกและทำมันไว้พระองค์ทรงสถาปนามันไว้พระองค์ไม่ได้ทรงสร้างมันให้ว่างเปล่าพระองค์ทรงปั้นมันไว้ให้มีคนอาศัยตรัสดังนี้ว่าเราคือยาเวห์และไม่มีผู้อื่นอีก 자, 여기 하늘과 땅을 하나님이 만드셨습니다. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงสร้างมันไว้ค่ะ 자, 왜 만들었냐면 사람으로 거하게 지으신 자다. 사람을 위해서 만들었습니다. และถ้าถามว่าพระองค์ทรงสร้างมันไว้ทำไม นั่นก็คือพระองค์ทรงปั้นมันไว้ให้มีคนอาศัยค่ะ 그런 하나님을 우리가 반드시 알아야 되겠죠? ดังนั้นแน่นอนอยู่แล้วว่าพระเจ้าจะรู้จักเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ 자, 그리고 끝에 그 말씀에 나는 여호와라. 하나님의 이름이 여호와입니다. และในตอนท้ายนะคะประโยคท้ายที่บอกว่าตรัสดังนี้ว่าเราคือยาเวห์ยาเวห์ในที่นี้นะคะคือชื่อของพระเจ้าค่ะ 나 외에 다른 이가 없느니라. และไม่มีผู้อื่นอีกค่ะ 자, 하나님은 바로 우리를 위해서 이 천지 창조를 하셨습니다. พระเจ้านะคะทรงสร้างโลกใบนี้ขึ้นมาเพื่อมนุษย์เราค่ะ 그리고 또 한 가지 더 하나님의 영광을 위해서 천지를 만드셨습니다. และอีกหนึ่งอย่างที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมานะคะ นั่นก็คือพระองค์ทรงสร้างมาเพื่อพระสิริของพระองค์เองค่ะ 자, 여기 이사야 45장 12절 내가 땅을 만들고 그 위에 사람을 창조하였으며 내가 친수로 하늘을 펴고 그 만상을 명하였노라. และในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 45 ข้อที่ 12 นะคะบันทึกไว้ว่าเราเองสร้างแผ่นดินโลกและเนรมิตมนุษย์บนนั้นเราเองขึงฟ้าสวรรค์ด้วยมือของเราและเราบัญชาบริวารทั้งหมดของมัน 예. 자, 그리고
시편 19편 1절 같이 읽어보겠습니다. และเราจะอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 19 ข้อที่ 1 พร้อมกันค่ะ ท้องฟ้าประกาศพระสิริของพระเจ้า และพื้นฟ้าสำแดงผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ 자, 이 하늘이 하나님의 영광을 말해주고 있습니다. กำลังบอกว่าท้องฟ้าเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ประกาศพระสิริของพระเจ้าค่ะ 예, 여러분 자연을 보세요. ทุกคนลองดูไปที่ธรรมชาติค่ะลองมองไปที่ธรรมชาติ 하나님의 능력과 영광이 들어 있습니다. นั่นคือสิ่งที่แทรกซ้อนไปด้วยพระสิริของพระเจ้าค่ะ 예, 우리는 매일매일 숨을 쉬면서 하나님의 영광을 알아야 됩니다. และเราต้องรู้ว่าอากาศที่เราใช้หายใจอยู่ในทุกๆวันเนี้ยค่ะเป็นสิ่งที่เป็นพระสิริของพระเจ้าค่ะ 우리는 낮에 태양을 보고 밤에 달을 보면서 하나님의 영광을 찬양해야 되는 겁니다. หรือแม้แต่พระอาทิตย์ในตอนกลางวันที่เรามองเห็นและพระจันทร์ในตอนกลางคืนที่เรามองเห็นนะคะนั่นก็คือพระสิริของพระเจ้าค่ะที่เราจะต้องสรรเสริญพระองค์ 예. 마태복음 4장 10절 말씀. 자, 빨간색 말씀을 같이 한번 읽어보겠습니다. ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 4 ข้อที่ 10 นะคะเราจะอ่านตัวหนังสือสีแดงพร้อมกันค่ะ จงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่านและปฏิบัติพระองค์แต่ผู้เดียว 자, 광야에서 사탄 마귀가 예수님을 시험했습니다. ในถิ่นทุรกันดารนะคะมารซาตานได้ทำการทดลองพระเยซูค่ะ 예수님은 구약 성경에 기록된 말씀을 사용해서 마귀를 물리쳤습니다. พระเยซูนะคะได้เอาชนะการทดลองของมารนะคะด้วยการที่พระองค์ทรงใช้พระคัมภีร์ที่เป็นพันธสัญญาเดิมในการเอาชนะมันค่ะ 예, 그 구약 성경 말씀이 바로 주 너희 하나님께 경배하고 다만 그를 섬기라 하였느니라. และพระวจนะในพันธสัญญาเดิมที่ว่านั้นนะคะซึ่งก็คือจงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่านและปฏิบัติพระองค์แต่ผู้เดียวค่ะ 예, 오직 하나님만 경배를 받아야 됩니다. นั่นก็หมายถึงว่าให้นมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงผู้เดียวค่ะ 다른 것에 절하면 돼요, 안 돼요? ดังนั้นเราจะไปนมัสการไปปฏิบัติพระอื่นได้ไหมคะหรือไม่ได้คะ 사람한테도 절하면 안 됩니다. เราจะไปนมัสการหรือปฏิบัติคนมนุษย์ด้วยกันไม่ได้ค่ะ 우주와 지구와 사람을 만드신 하나님만 경배받아야 됩니다. เรานะคะจะต้องนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ที่ทรงสร้างจักรวาลโลกใบนี้และสร้างมนุษย์ขึ้นมาเท่านั้นค่ะ 자, 구원받은 사람에게 경배란 무엇일까요? แล้วคนที่ได้รับความรอดกำลังนมัสการใครคะ 하나님 말씀을 사랑하고 하나님 말씀에 순종하는 것이 경배입니다. การนมัสการของคริสเตียนที่ได้รับความรอดนะคะนั่นคือการที่เราฟังพระวจนะของพระองค์เชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ใช้ชีวิตตามพระวจนะของพระองค์ค่ะ 우리가 구원받기 전에는 몰랐기 때문에 우상을 경배했잖아요. แต่ก่อนที่เราจะได้รับความรอดนะคะเราก็ไม่รู้จักพระวจนะของพระองค์ใช่ไหมคะเราจึงไปนมัสการพระอื่น 그러나 이제는 하나님을 알았기 때문에 하나님만 경배하고 말씀을 가까이 하는 겁니다. แต่ว่าตอนนี้นะคะเราได้รู้จักพระวจนะของพระองค์แล้วดังนั้นเราจะต้องนมัสการเพียงแต่พระองค์เดียวเท่านั้นค่ะ 자, 요한계시록 4장 11절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมนะคะวิวรณ์บทที่ 4 ข้อที่ 11 พร้อมกันค่ะ องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับพระสิริพระเกียรติและฤทธานุภาพ เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งและสรรพสิ่งก็ดำรงอยู่และถูกสร้างขึ้นตามพระประสงค์ของพระองค์ 자, 영광과 존귀와 능력을 받으시는 것이 당연하다라고 되어 있습니다. บอกไว้ว่าพระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับพระสิริพระเกียรติและฤทธานุภาพค่ะ 하나님이 만물을 지으셨고 하나님 뜻대로 모든 것이 생겼잖아요. เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาและสรรพสิ่งนะคะก็ดำรงอยู่ตามพระประสงค์ของพระองค์ค่ะ 우리는 자연을 보면서 영광을 하나님께 돌려야 됩니다. ถ้าเรามองไปที่ธรรมชาตินะคะเราต้องนึกถึงพระสิริของพระเจ้าค่ะ 그 하나님의 능력에 감탄하고 우리는 하나님만 찬양해야 됩니다.
ฤทธานุภาพของพระเจ้านะคะพอเราเห็นแล้วเราจะต้องนมัสการเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นค่ะ 예, 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้า 나를 위해서 이 모든 것을 만들어 주셔서 ขอบ 감사합니다. คุณพระเจ้าขอบคุณที่พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อฉัน 그리고 하나님 닮은 영혼을 나에게 주셔서 감사합니다. และขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานจิตวิญญาณที่เหมือนกับพระฉายาของพระองค์ให้กับเรา 예, 우리는 영광을 누구에게 돌린다고요? เรานะคะต้องสรรเสริญพระสิริของใครนะคะ 예, 바자오. พระเจ้าค่ะ 예. 그래서 천지를 창조하신 하나님에 대해서 배웠습니다. ก็ในวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างในปฐมกาลค่ะ 예, 계속해서 성경의 중요한 부분들을 배울 겁니다. และเดี๋ยวเราจะเรียนกันต่อไปเรื่อยๆนะคะในส่วนที่สำคัญที่ปรากฏในพระคัมภีร์ค่ะ 예, 기도하고 마치겠습니다. เราจะอธิษฐานและก็จบการสามัคคีธรรมในวันนี้ค่ะ 살아계시고 역사하시는 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงมีพระชนอยู่จริง 우리 사람을 위해서 천지를 만드셨습니다. พระองค์ทรงสร้างจักรวาลโลกใบนี้ขึ้นมาเพื่อมนุษยชาติ 그리고 하나님의 영광을 위해서 모든 것을 창조하셨습니다. และพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาเพื่อพระสิริของพระองค์เอง 우리가 하나님만 의지하고 하나님만 경배할 수 있도록 인도해 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราพึ่งพาแต่พระองค์เพียงพระองค์เดียวและขอให้เรานมัสการพระองค์เพียงพระองค์เดียวด้วยเถิด 우리가 성경을 계속 배우는 가운데 하나님을 더 자세히 알기를 원합니다. ในตอนที่เราเรียนรู้พระคัมภีร์ในตอนนี้เราอยากที่จะรู้จักพระเจ้าให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น 구원받지 않은 분들을 꼭 구원받을 수 있도록 역사해 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้ผู้ที่ยังไม่ได้รับความรอดขอพระองค์ทรงช่วยให้พวกเขาได้รับความรอดด้วยเถิด 그리고 구원받은 우리 형제 자매님들은 하나님 말씀으로 더욱 기뻐하며 성장할 수 있도록 도와주시옵소서. และขอพระองค์ทรงช่วยให้พี่น้องของเราที่ได้รับความรอดแล้ว มีพระวจนะอยู่ในจิตใจและมีชีวิตในทางความเชื่อที่เติบโตขึ้นด้วยเถิด 모든 것 감사하며 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราขอขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้และอธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน